ากลรุ่นนี้เรามี7คนเราจะเริ่มต้นที่หมายเลข1เด็กหญิงพวัญญา Brander หรือว่าน้องพราวอายุ13 ปีนะครับเพลงที่ใช้การประกวดมีชื่อว่า Set Fire to the Rain นะคะจากอาเรมผู้เข้าประกวดหมายเลข2นะคะเด็กหญิงพิมพ์ชนกนครน้องซินอายุ14 ปีนะคะจะมาในเพลง